สวัสดีครับก็ไม่ได้อัพคลิปมานานก็วันนี้พูดถึงเรื่องภาษีคริปโตเคอเรนซีก็สรุปสั้นๆเลยคือสมมติว่าเราเทรดเนี่ย1 ไม้ลงทุนไป100,000 บาทได้กำไรมา10,000 บาทในไม้แรกนะในภายในปีนั้นคือได้กำไรมา10,000 บาทจะต้องเอา10,000 บาทเนี่ยไปคิดเป็นภาษีแล้วต้องเอา10,000 บาทไปรวมกับรายได้ทั้งปีมันจะกลายเป็นว่ารายได้ทั้งปีบวก10,000 บาทแล้วเอามาคิดภาษี แต่พอเทรดไม้แรกปุ๊บได้กำไรมา10,000 บาททีนี้ในไม้ถัดมาหรือวันต่อมาก็แล้วแต่เทรดอีก1 ไม้ในทุน100,000 บาทเท่าเดิมขาดทุนขาดทุน10,000 บาทแล้วคัดลอสไปคัดลอสไปนะขาดทุน10,000 บาทแล้วคัดลอสไปทีนี้ถ้าเรามองย้อนไปเมื่อวานมันจะกลายเป็นว่าเราเสมอตัวอยู่เพราะว่าเราเมื่อวานได้มา10,000วันนี้ก็เสียเป็น10,000แต่ความพีคของภาษีของรัฐบาลมันคือว่าจะคิดเฉพาะไม้ที่ได้ภาษีส่วนไม้ที่เสียเนี่ยจะไม่คิดคือพูดง่ายๆว่าเทรดได้แบ่งกูด้วยเทรดเสียเรื่องของมึงอะไรประมาณนั้นถึงแม้ยอดรวมทั้งปีคุณติดลบก็ตามแต่ไม้ที่คุณได้ภาษีคุณต้องเอาไม้ที่คุณได้กำไรต้องเอามาคิดภาษี แล้วคนจะได้กำไรน้อยล่ะ5 บาท 10 บาทล่ะต้องเอามาคิดไหมต้องเอามาคิดนะเพราะว่ามันจะกลายเป็นข้อกฎหมายด้วยคุณจะกลายเป็นคนเลี่ยงภาษีเลยทันทีถ้าคุณไม่เอามาคิดเป็นไงล่ะมหากาพย์ไปล่ะอย่างเหี้ยเลยเป็นข้อบนเลยเถอะเป็นแย่อยู่นะคริปโตกินแบ่งรัฐบาลเสียก็แล้วแต่ตัวใครตัวมันบางคนอาจจะมองว่าเทรดต่างประเทศเสียไหมตอนเทรดไม่เสียครับแต่พอคุณถอนออกมาเป็นเงินบาทเนี่ยมันเข้าบัญชีคุณไงมันมีเงินหมุนเวียนเข้าบัญชีคุณไงคุณก็ต้องจ่ายอยู่ดี มันมีวิธีเลี่ยงไหมมันก็มีแหละ แต่ไม่ดีกว่า เดี๋ยวจะเป็นการชี้ทางเฉยๆมันมีวิธีอยู่ เอาเป็นว่าก็สรุปสั้นๆก็ประมาณนี้เนาะวันนี้มาบ่นเฉยๆก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับความคิดแบบนี้โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดีครับ